อัพแทนแต่ไม่น่าใช้กลัวอบไม่แห้งมันจะแห้งกลัวอบไม่แห้งก่อนไปเรียนถ้าไม่แห้งเดี๋ยวเอาขึ้นมาตัดจะทำอะไรมาผิดมาก็นี่ของสติกเกอร์นะไม่รู้อ่ะของไม่รู้แต่รู้ด้วยว่าอยู่ด้วยกัน
ยูจะเอาไปปะมันไม่ได้คิดเป็นโฮเดือนเราต้องแจ้งเขาว่าเราจะออกนอกประเทศวันไหนแล้วเขาก็จะคิดเดือนสุดท้ายเป็นวันยังดิบอกว่าเดือนนึงแล้วค่ะเขาบอกว่าแบบว่า at least แบบส่งเมลมาให้ยังที่กรอกไปอ๋อยังไม่ได้กรอกบัตรเพราะว่าไม่รู้ว่ายังไงก็ไม่เสร็จก็ติดต่อได้ทำไมโครเวฟมันใช้ไม่ค่อยได้ใช้ไมโครเวฟก็เลยเก็บมันแบบไม่มีที่นี่จ้ะอยากเห็นว่าหน้าตาไฟนอลเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเมลเฉยๆทำจริงวะมันไม่ต้องใส่นี่ก็ได้ไม่ต้องใส่มะเขือเทศก็ได้ใส่เป็นแฮมหรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้มันก็ออกมาเป็นชิปส์ไอ้จานอย่างนี้มันเข้าตู้เขาจะไปตอนบ่าย 3:30ไปไหนเขาจะไปไหน
เ